ตามินซีกินคู่กับ3สิ่งนี้คุณจะได้ประโยชน์เพิ่มขึ้น3เท่าครับ1คือวิตามินซีกับธาตุเหล็กเพราะวิตามินซีจะช่วยปรับโครงสร้างธาตุเหล็กทำให้ร่างกายเราดูดซึมธาตุเหล็กได้ดีมากขึ้น2คือวิตามินซีกับแคลเซียมวิตามินซีนั้นสามารถช่วยดูดซึมแคลเซียมได้และยังช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนทำให้ข้อต่อและกระดูกแข็งแรงมากยิ่งขึ้นถ้ากินคู่กันและ3คือวิตามินซีกับคอลลาเจนเพราะวิตามินซีนั้นจะช่วยเสริมสร้างเนื้อเยื่อและกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนมันจะช่วยในเรื่องการดูแลผิวให้ดียิ่งขึ้น 2-3 เท่าถ้ากินคู่กันแต่คอลลาเจนที่ทานคู่กันแนะนำว่าเป็นคอลลาเจนเปปไทด์ชนิดที่โมเลกุลเล็กครับและอีก2ตัวแถมให้1คือกลูตาไทโอนมันจะช่วยเพิ่มความผ่องใสให้กับผิวพรรณได้ถ้ากินคู่กันและอีกตัวคือไบโอฟลาโวนอยด์เพราะทั้งวิตามินซีและไบโอฟลาโวนอยด์ทั้งคู่มีคุณสมบัติเป็นสารต้านอนุมูลอิสระดังนั้นถ้ากินคู่กันมันก็จะเข้าไปเสริมประสิทธิภาพของแต่ละตัวครับ